โดนแล้วโดนป้าเสียงดังอะไรคุณพี่เฮ้ยคอเลยมองตามนี่มันเข้ามาในจอออกไปโดนแล้วอะไรนะเขาบอกว่าใส่รูปประจำตัวคุณนี่ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ใช่ไหมให้เหนื่อยเลยอยากจับปลาอะไรอ่ะกลัวให้มันทำเสร็จให้ทำเสร็จเองทำดิลองดูลองเล่นเองดูดูดิการ์ด